มีนิทานเรื่องหนึ่งนะครับ มีเรือรบแล้วก็พบอีกเรือลำหนึ่งครับ ก็คนกุมเรือก็เลยมาสั่งให้เรือนั้นเลื่อนตัวออกไป20องศาแต่เรือนั้นก็บอกว่าคุณต้องเลื่อนไปเองเจ้าของเรือก็เลยโมโหเดือดว่าเราเป็นเรือรบแต่อันนั้นก็คือต่อมาว่าเขาเป็นประภาคารไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้นี่คือเป็นสิ่งที่เขาส่องสว่างไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้นะครับ